ทุกๆการเดินทางจะมอบของขวัญบางอย่างให้กับเราเสมอบางครั้งการเดินทางก็สมหวังบางครั้งของการเดินทางอาจพาให้เราผิดหวังแต่สุดท้ายแล้วการเดินทางนั้นก็จะมอบรางวัลเป็นบางสิ่งให้กับเราบางคนออกเดินทางเพื่อกลับบ้านบางคนออกเดินทางเพื่อไปพบกับใครสักคนบางคนออกเดินทางเพื่อพบเจอกับผู้คนใหม่ๆบางคนออกเดินทางเพื่อไปหาความสบายใจเพื่อกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเพื่อลองทำสิ่งใหม่เพื่อความท้าทายเพื่อหนีความวุ่นวายเพื่อเยียวยาจิตใจ